ถ้าเตอร์ฮักมีอยู่จริงอิงวิทยาศาสตร์สิ่งมีชีวิตที่ขยายร่างกายได้อย่างฉับพลันตัวใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นมีพละกำลังทางกายภาพสูงเกินจินตนาการหากเราจะทำสิ่งนั้นได้จริงเราต้องการทั้งมวลและกำลังในการถ่ายเทพลังงานที่สูงอย่างมหาศาลมากรังสีแกมมาในระดับที่ร่างกายทนได้ให้พลังงานไม่เพียงพอแต่ถ้าเข้มข้นพอร่างกายจะถูกทำลายก่อนแปลงร่างและรังสีแกมมาก็ไม่ได้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อใหม่จริงๆมันทำลายเราแทนแหล่งพลังจึงไม่น่าจะมาจากรังสีความเป็นไปได้คือรังสีแกมมาอาจจะเป็นเพียงตัวกระตุ้นระบบที่ซ่อนอยู่ในร่างกายและใช้ความโกรธเร่งให้อะดรีนาลีนเป็นตัวส่งสัญญาณเปิดกลไกแปลงร่างเพื่อเชื่อมถึงแหล่งพลังงานที่เรายังไม่รู้แต่ทันทีที่เราโกรธและกำลังจะขยายร่างมันนำไปสู่ปัญหาจริงคือมวลมหาศาลมาจากไหนกฎอนุรักษ์มวลและพลังงานบอกเราว่ามวลและพลังงานในจักรวาลจะเกิดขึ้นเองจากที่ว่างไม่ได้มันทำได้แค่เปลี่ยนรูปเท่านั้นดังนั้นถ้าร่างกายต้องขยายขนาดจากร่างเดิมมวลนั้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเฉยๆแต่มันต้องถูกสร้างขึ้นมาจากบางอย่างสิ่งนั้นก็คือพลังงานแต่ไม่มีกระบวนการสร้างและถ่ายเทพลังงานใดในจักรวาลที่สมบูรณ์แบบ 100% หากอัดพลังงานเข้าร่างกายในเสี้ยววินาทีย่อมมีพลังงานรั่วออกมาเป็นความร้อนเสมอและเพราะกระบวนการนี้เกิดเร็วและรุนแรงมากแค่ส่วนที่รั่วก็เทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์หลายร้อยกิโลตันและหากเราละเมิดมาได้เราจะต้องก้าวข้ามกับปัญหาที่ตามมาอีกมากนั่นก็แปลว่าเราอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบคาร์บอนอีกต่อไปแต่เป็นร่างจากวัสดุนาโนคอมโพสิตความแข็งแรงสูงเราจึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทุกส่วนต้องแข็งแกร่งสูงมากๆแค่การกระโดดของเราก็ทำให้พื้นควรแตกร้าวตั้งแต่จุดออกตัวไม่ใช่แค่ตอนลงจอดเท่านั้นส่วนท่าตบมือสะเทือนลั่นมือขนาดยักษ์ตบเข้าหากันด้วยความเร็วเหนือเสียงอัดอากาศตรงกลางจนระเบิดออกเป็นคลื่นกระแทกมันไม่ใช่แค่ผลักศัตรูให้กระเด็นแต่เป็นคลื่นระเบิดที่ฉีกแก้วหูทำให้อวัยวะภายในบาดเจ็บจากแรงดันและทะลวงคอนกรีตให้แตกร้าวได้ในพริบตาซึ่งจากการประเมินพื้นฐานพละกำลังที่เรามีอาจยกน้ำหนักได้สูงสุดราวๆ 1,500 ตันด้วยแรงระดับนี้แค่แรงหมัดเดียวจะรุนแรงมากพอจะบดคอนกรีตหรือส่งรถยนต์ให้กระเด็นด้วยความเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในทันทีนั่นจึงทำให้เราต้องการระบบระบายความร้อนขั้นสูงที่มีประสิทธิภาพสูงมากส่วนพลังการฟื้นฟูที่สามารถซ่อมแซมร่างกายได้เกือบสมบูรณ์ตลอดเวลาเราอาจต้องมีคลังสเต็มเซลล์สำรองที่แบ่งตัวและสร้างเนื้อเยื่อใหม่ได้รวดเร็วผิดธรรมชาติโดยสรุปแล้วหากจะมีอยู่จริงได้เราต้องสามารถควบคุมทั้งร่างกายและกฎของธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบและยิ่งเราปลดปล่อยพลังออกมาได้อย่างไร้ขีดจำกัดพลังงานที่ต้องจ่ายก็ย่อมไร้ขีดจำกัดด้วยเช่นกันเมื่อถึงตอนนั้นเราจะเรียกสถานะตัวเองว่าอะไร